สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดในสมองรู้ก่อนรักษาชีวิตได้ทันโรคหลอดเลือดในสมองเป็นความผิดปกติของหลอดเลือดที่ทำหน้าที่ส่งผ่านเลือดไปเลี้ยงสมองหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันภาวะสมองขาดเลือดอันเนื่องมาจากหลอดเลือดอุดตันนั้นเป็นสาเหตุใหญ่ของโรคหลอดเลือดสมองโดย80%มีสาเหตุมาจากการอุดตันของลิ่มเลือดอันที่จริงการสร้างลิ่มเลือดนั้นเป็นกลไกที่สำคัญในการห้ามเลือดและซ่อมแซมหลอดเลือดที่เสียหายแต่ลิ่มเลือดที่ก่อตัวขึ้นในหลอดเลือดหรือที่หนึ่งที่ใดอย่างผิดที่ผิดทางนั้นสร้างความเสียหายอย่างมากเมื่อลิ่มเลือดนั้นไปกีดขวางไม่ให้เลือดไหลเวียนผ่านหลอดเลือดได้อย่างสะดวกรู้ก่อนรักษาชีวิตได้ทันรักษาชีวิตโดยการตระหนักถึงสัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดในสมองไม่ร้ายแรงเสมอไปทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณตอบสนองและรับรู้ถึงมันได้รวดเร็วเพียงใดข้อต่อไปนี้คือ4อาการที่จะช่วยให้คุณสามารถรับรู้อาการของโรคหลอดเลือดในสมองได้ 1. บอกให้เขาเหล่านั้นยิ้มเธอหรือเขาจะไม่สามารถทำได้ 2. บอกให้เขาเหล่านั้นออกเสียงประโยคง่ายๆเธอหรือเขาจะมีปัญหาในการพูด 3. บอกให้เขาเหล่านั้นแลบลิ้นออกมาหากลิ้นของเขาหรือเธอเคลื่อนจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งแสดงว่าคนนั้นเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง 4. บอกให้เขาเหล่านั้นยกแขนขึ้นพวกเขาอาจจะไม่สามารถยกแขนขึ้นได้หรืออาจจะยกขึ้นได้เพียงเล็กน้อยอย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ